ลนปากเต็มไปด้วยเลือดร่างกายบิดเบี้ยวผิดมนุษย์ชาวบ้านแตกฮือบางคนวิ่งหนีบางคนล้มกลิ้งด้วยความตกใจหมอทำรีบโปรยข้าวสารเสกใส่หญิงชราส่งเสียงแหลมบาดหูก่อนจะกระโจนหนีเข้าไปในป่าช้าหมู่บ้านหนองคูเป็นหมู่บ้านเล็กๆกลางทุ่งนาในภาคอีสานผู้คนที่นั่นใช้ชีวิตเรียบง่ายปลูกข้าวเลี้ยงวัวและพึ่งพากันมาตลอดหลายชั่วอายุคนแต่มีสิ่งหนึ่งที่คนในหมู่บ้านไม่ค่อยพูดถึงนั่นก็คือศาลผีปอบที่ตั้งอยู่ริมป่าช้าท้ายหมู่บ้านศาลหลังนั้นสร้างจากไม้เก่าๆหลังคาสังกะสีขึ้นสนิมผูกผ้าเจ็ดสีซีดจางไหวปลิวไปตามแรงลมด้านหน้ามีหุ่นไม้แกะสลักรูปร่างคล้ายคนแก่ตาโหลไม่มีใครรู้ว่าศาลนี้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อไรแต่คนเฒ่าคนแก่เล่ากันว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนหมู่บ้านเคยมีผีปอบออกอาละวาดกัดกินเครื่องในคนและสัตว์เลี้ยงจนตายไปหลายรายหมอทำในยุคนั้นจึงทำพิธีสะกดวิญญาณร้ายเอาไว้ในศาลแห่งนี้หลังจากนั้นทุกปีชาวบ้านต้องนำไก่ต้มเหล้าขาวและธูป16 ดอกไปเส้นไหว้หากปีใดไม่มีคนไปไหว้จะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นเสมอเรื่องเล่านี้กลายเป็นเพียงตำนานสำหรับคนรุ่นใหม่รวมถึงเอกชายวัย25 ปีที่เพิ่งกลับจากทำงานในกรุงเทพซึ่งเอกไม่เคยเชื่อเรื่องผีคืนหนึ่งขณะที่นั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนๆที่ร้านหน้าหมู่บ้านเขาก็หัวเราะเมื่อได้ยินเรื่องของศาลผีปอบสมัยนี้ยังเชื่อกันอีกเหรอผีปอบอะไรไม่มีจริงหรอกเฮ้ยศาลนั่นคนเฒ่าเขาห้ามพูดลบหลู่นะถ้ามีจริงก็ออกมาให้เห็นเลยสิวะได้ยินว่าปีนี้ยังไม่มีใครไปไหว้ศาลผีปอบเลยนะก็แค่ศาลเก่าๆจะไปกลัวอะไรมึงไม่เคยได้ยินเรื่องมาก่อนเหรอเรื่องผีปอบกินเครื่องในนะคนแก่เขาเล่ากันทั้งหมู่บ้านถ้ามีจริงป่านี้คงดังทั่วประเทศไปแล้ว ชายชราคนหนึ่งที่นั่งโต๊ะข้างๆหันมามองไอ้หนุ่มเอ้ยบางอย่างไม่เห็นกับตาไม่ได้แปลว่าไม่มีนะลุงเชื่อจริงเหรอลุงอยู่ทันสมัยที่วัวตายเป็น10 ตัวในคืนเดียวมันน่ากลัวมากบรรยากาศในร้านเงียบลงชั่วครู่แต่เอกยังหัวเราะงั้นคืนนี้ผมจะไปดูให้ถึงศาลเลยอย่าไปลบหลู่ก็พอไม่งั้นอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นได้ถ้าผีมีจริงผมจะชวนมากินเหล้าด้วยเอกยกแก้วเหล้าขึ้นดื่มจนหมดก่อนเดินเซออกจากร้านระหว่างทางกลับบ้านเขาตั้งใจเดินอ้อมไปทางป่าช้าแสงจันทร์สลัวส่องผ่านเมฆหนาเสียงจิ้งหรีดร้องระงมไปทั่วเมื่อถึงศาลผีปอบเอกยืนมองด้วยสายตาท้าทายถ้ามีจริงก็ออกมาสิเขาหัวเราะเตะกระถางธูปจนล้มเท่าธูปกระจายเกลื่อนพื้นจากนั้นเขาก็เดินกลับบ้านอย่างไม่ใส่ใจคืนนั้นเองเอกฝันประหลาดในความฝันเขาเห็นหญิงชราผมยาวยุ่งเหยิงนั่งก้มหน้าบนศาลดวงตาของนางขาวโพลนลิ้มฝีปากเปื้อนเลือดสดหญิงชราค่อยๆเงยหน้ามองเขาก่อนยิ้มกว้างจนมุมปากฉีกถึงใบหูเอกสะดุ้งตื่นกลางดึกเหงื่อท่วมตัวแต่เขาคิดว่าเป็นเพียงฝันร้ายของอาการเมาวันต่อมาวัวของครอบครัวเอกล้มตายอย่างไม่มีสาเหตุเมื่อชำละดูทุกคนก็ถึงกับต้องตกใจเครื่องในบางส่วนหายไปเหมือนถูกบางอย่างกัดกินจากภายในข่าวแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านคนเฒ่าหลายคนเริ่มซุบซิบ
พ่อของเอกยืนมองซากวัวด้วยสีหน้าเคร่งเครียดมันแปลกเกินไปนะว่าไหมอาจเป็นสัตว์ป่าก็ได้พ่อสัตว์ป่าที่ไหนจะกินแต่เครื่องในล่ะแม่ของเอกมองลูกชายเมื่อคืนเอ็งไปไหนมาผมก็กลับบ้านตามปกตินะไม่ได้ไปไหนโจที่เดินมาเห็นเหตุการณ์รีบถามมึงไปที่ศาลมาใช่ไหมเอกชะงักไปเล็กน้อยไปเดินผ่านเฉยๆแล้วทำอะไรหรือเปล่าเปล่า2 คืนต่อมาสุนัขในหมู่บ้านเริ่มหายไปทีละตัวบางตัวถูกพบเป็นซากอยู่กลางทุ่งสภาพเหมือนถูกควักตับไตออกไปความหวาดกลัวเริ่มปกคลุมหมู่บ้านตกกลางคืนไม่มีใครกล้าออกจากบ้านจากนั้นคนแรกก็ล้มป่วยยายคำแม่ไม้วัย70 ปีนอนสมโดยไม่ทราบสาเหตุร่างกายผอมลงอย่างรวดเร็วดวงตาลึกโหลเหมือนพลังชีวิตถูกดูดออกไปทุกวันหมอที่โรงพยาบาลตรวจไม่พบโรคใดแต่3 วันต่อมายายคำก็เสียชีวิตหลังจากนั้นผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกคนมีอาการคล้ายกันอ่อนแรงสูบผอมและเสียชีวิตในเวลาไม่นานผู้ใหญ่บ้านจึงไปเชิญหมอธรรมชื่อดังจากต่างอำเภอหมอธรรมเป็นชายชราร่างผอมสวมผ้าขาวม้าและถือย่ามเกาเมื่อมาถึงศาลผีปอบผู้ใหญ่บ้านก็รีบเดินเข้าไปหาอาจารย์ช่วยหมู่บ้านเราด้วยหมอธรรมมองศาลอยู่พักใหญ่มีใครไปแตะต้องที่นี่หรือไม่ทุกคนมองหน้ากันไม่มีใครตอบหมอธรรมถามอีกครั้งตอบความจริงมาเอกเริ่มหน้าซีดของที่ถูกกักไว้กำลังตื่นหมายความว่ายังไงครับพ่อหมอผู้ใหญ่บ้านถามด้วยเสียงสั่นเครือคำสะกดวิญญาณร้ายอ่อนกำลังลงแล้วเราพอจะมีวิธีแก้ไขได้ไหมพ่อหมอได้แต่ต้องรู้ก่อนว่าใครเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้เอกรีบหลบสายตาทุกคนชาวบ้านต่างแตกตื่นหมอทำเล่าว่าเมื่อหลาย10 ปีก่อนมีหญิงคนหนึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นผีปอบชาวบ้านลุมขับไล่และเผาบ้านของนางหญิงคนนั้นตายทั้งเป็นพร้อมกับความมาฆาตวิญญาณจึงกลายเป็นผีปอบร้ายแรงหมอทำยุคนั้นใช้วิชาสะกดเอาไว้ในศาลแต่หากมีใครลบหลู่จนเครื่องเส้นแตกหักคำสะกดจะอ่อนกำลังลงเอกหน้าซีดทันทีเขานึกถึงคืนที่ตัวเองเตะกระถางธูปแต่ยังไม่กล้ายอมรับคืนนั้นหมอทำเริ่มทำพิธีที่ลานวัดชาวบ้านทุกคนมารวมตัวกันเสียงสวดดังแข่งกับสายลมขณะที่พิธีกำลังดำเนินไปเสียงกรีดร้องดังขึ้นจากท้ายวัดทุกคนหันไปมองหญิงชราคนหนึ่งกำลังคลาน4 ขาเข้ามาจากความมืดดวงตาขาวโพลนปากเต็มไปด้วยเลือดร่างกายบิดเบี้ยวผิดมนุษย์ชาวบ้านแตกฮือบางคนวิ่งหนีบางคนล้มกลิ้งด้วยความตกใจหมอทำรีบโปรยข้าวสารเสกใส่หญิงชราส่งเสียงแหลมบาดหูก่อนจะกระโจนหนีเข้าไปในป่าช้าเช้าวันต่อมาทุกคนพบศพชายวัยกลางคนอยู่หลังบ้านดวงตาเบิกกว้างใบหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและเครื่องในหายไปเกือบหมดตอนนั้นเองเอกไม่อาจทนเก็บความจริงไว้ได้เขาจึงสารภาพทุกอย่างต่อหน้าชาวบ้านผมมีเรื่องจะบอกชาวบ้านหันมามองพร้อมกันคืนนั้นผมไปที่ศาลว่าแล้วไงกูคิดไว้อยู่แล้วไอ้เอกผมเตะกระถางธูปที่ตั้งอยู่หน้าศาลครับเสียงฮือฮาดังไปทั่วชายคนหนึ่งเดินเข้ามาต่อว่าอย่างโมโหเพราะเอ็งคนเดียวผมขอโทษครับ
คำขอโทษใช้ชีวิตคนที่ตายไปแล้วคืนมาได้ไหมล่ะทำอะไรหัดคิดก่อนสิวะพอได้แล้วตอนนี้สิ่งสำคัญคือหยุดมันไม่ใช่หาคนผิดตอนนี้โทษกันไปก็ไม่มีประโยชน์ต้องช่วยกันแก้มีวิธีเดียวต้องนำของเส้นไปขอขมาต่อหน้าศาลผีปอบและเรียกวิญญาณกลับเข้าสู่ที่กักขังเดิมคืนนั้นเอกอาสาไปด้วยตัวเองแม้จะหวาดกลัวจนตัวสั่นขบวนเล็กๆเดินผ่านป่าช้าใต้ความมืดมิดเสียงลมพัดผ่านต้นไม้เหมือนเสียงคนร้องไห้เมื่อมาถึงศาลทุกคนจุดธูปและวางเครื่องเส้นหมอทำเริ่มสวดคาถาทันใดนั้นอากาศรอบตัวเย็นจัดกลิ่นเหม็นคาวเลือดโชยมาอย่างรุนแรงเงาดำปรากฏขึ้นหลังศาลมันค่อยๆเดินออกมาเป็นหญิงชราที่ปรากฏในฝันของเอกใบหน้าซีดขาวดวงตาแดงฉานปากเต็มไปด้วยเขี้ยวยาวนางจ้องเอกไม่กระพริบเหมือนรู้ว่าเขาคือคนที่ปลดปล่อยตนออกมาเสียงหัวเราะแหบพล่าดังขึ้นทั่วบริเวณต้นไม้รอบๆสั่นไหวราวกับถูกพายุพัดลมพัดแรงจนเปลวเทียนสั่นไหวเอกสุดลงคุกเขายกมือไหว้ทั้งน้ำตาอาจารย์ถ้าผมตายล่ะทุกคนมีโอกาสตายทั้งนั้นผมกลัวครับกลัวก็ดีอย่างน้อยเจ้าก็รู้ว่าตัวเองทำผิดเมื่อเงาผีปอบปรากฏขึ้นชาวบ้านหลายคนต่างกรูถอยไปหลบหลังหมอทำมันมาแล้วอย่าหนีหมอทำตะโกนหญิงชราค่อยๆเดินออกมาจากความมืดเสียงหัวเราะแอบพลาดดังขึ้นเอกสุดลงทันทีผมขอโทษจริงๆยกโทษให้ผมเถอะผีปอบอยู่จุดตรงหน้าความเงียบแล่นไปทั่วล่างเอกหลับตาแน่นคิดว่าชีวิตคงจบแล้วแต่ในจังหวะนั้นหมอทำตะโกนคาถาบทสุดท้ายพร้อมกับปักมีดหมอลงกลางพื้นทุกคนตั้งสติแสงจากเทียนทุกเล่มลุกวาบขึ้นพร้อมกันลมเย็นจัดพัดผ่านหมอทำเริ่มสวดคาถาดังขึ้นเรื่อยๆเสียงกรีดร้องของผีปอบดังสนั่นร่างหญิงชราบิดตัวอย่างรุนแรงก่อนถูกดึงถอยกลับไปยังศาลลมแรงหมุนวนเป็นวงกลมฝุ่นทรายฟุ้งกระจายไปทั่วจากนั้นทุกอย่างก็เงียบลงเหลือเพียงเสียงหอบหายใจของผู้คนศาลไม้เก่าๆสั่นอยู่ครู่หนึ่งก่อนกลับสงบนิ่งหมอทำถอนหายใจยาวสำเร็จแล้วหรือยังอาจารย์ผู้ใหญ่บ้านถามด้วยเสียงสั่นหมอทำถอนหายใจยาวคืนนี้มันจบแล้วแต่ก่อนจะเดินทางกลับหมอทำก็ยังหันมองศาลอีกครั้งจำไว้ให้ดีนะอะไรหรือครับพ่อหมอสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ผีปอบหรอกแต่คือความคึกขนองของคนที่คิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่างหลังคืนนั้นเหตุการณ์ประหลาดทั้งหมดก็หยุดลงไม่มีสัตว์ตายไม่มีใครป่วยอย่างลึกลับอีกหมู่บ้านกลับสู่ความสงบดังเดิมและศาลผีปอบถูกซ่อมแซมใหม่ทั้งหมดโดยชาวบ้านและชาวบ้านหลายครอบครัวนำเครื่องเส้นไปไหว้ทุกปีเหมือนในอดีตส่วนเอกเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเขาไม่เคยหัวเราะเยาะความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่อีกบางคืนเขายังคงฝันเห็นหญิงชรานั่งอยู่บนศาลแต่ครั้งนี้นางไม่ได้ยิ้มอย่างน่ากลัวเพียงนั่งนิ่งๆและมองเขาจากความมืดราวกับกำลังเตือนว่ามีบางสิ่งในโลกนี้ที่มนุษย์ไม่อาจเข้าใจและบางประตูไม่ควรถูกเปิดออกมาอีกเป็นครั้งที่2